สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของ Pop Live นะครับที่นี่คือเด็ดสลัดป๊อปและขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราในวันนี้ตกใจ13,000แล้วใจเย็นๆทุกคนอ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วแกใจเย็นๆนะโอเคสวัสดีทุกคนทั้งทาง Facebook YouTube และ TikTok เลยนะครับวันนี้เราพา2นักแสดงจากซีรีส์ที่แบบเพิ่งจบไปหมาดๆมาแล้วนี่เป็นครั้งแรกของเขากับรายการของเราฮอตแค่ไหนก็ดูจากตัวเลขแล้วกันว่ามีคนดูเยอะแค่ไหนไม่รอช้าขออภัยที่เลทมานิดนึงนะครับ ขอต้อนรับนะครับน้องเฟรย์และน้องเบกกี้จากทฤษฎีสีชมพูครับผมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับแก๊ป The Series เขาแต่งตัวแบบ เขาแต่งตัวเหมือนเขาไปออกงานแล้วฉันเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมนะครับพูดคุยร่วมกันนะครับเก็บโมเมนต์และพูดคุยส่งคำถามต่างๆนะครับ #PopLiveX ฟรีนเบกกี้ครับผมยินดีที่ได้พบเจอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คำถามแรกกันเลยดีกว่าให้รีวิวหน่อยคือซีรีส์มันเพิ่งจบไปเนาะอยากให้รีวิวภาพรวมทั้งหมดหลังจากที่เราได้มาทำงานชิ้นนี้จบไปแล้วประสบความสำเร็จเท่านี้รู้สึกยังไงกันบ้างในความรู้สึกของแต่ละคนมันดีใจเนาะมันแบบว่าคือเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบคุณสามน้องม่อนคือใครอะไรเงี้ยค่ะไม่รู้เลยว่าบทเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันมาถึงวันที่เราค่อยๆเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันถึงวันที่แบบฉาย EP 12อ่ะมันแบบพวกหนูคือพอจบมันอินจนแบบหนูน้ำตาไหลแบบมันคือสิ่งที่เราเหมือนอยู่กับเขาตั้งแต่ยังไม่รู้อะไรเลยจนวันนี้มันแบบออกมาเป็นดอกให้ทุกคนได้รับชมมันเหมือนเรารดน้ำเขาเรื่อยๆจนเขาโตจนเขามีผลออกมาค่ะมันก็เลยรู้สึกแบบตื้นตันแล้วก็ดีใจค่ะแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่แบบค่อยๆเติบโตไปกับเราตั้งแต่แรกเลยค่ะปรบมือให้น้องฟินครับดีใจเนาะเหมือนรดน้ำแล้วออกดอกออกผลนะเนาะเบกกี้ครับมันดีใจมันฟูลฟิลมากๆอะที่แบบเหมือนมันผ่านมาอะไรเยอะมากๆอะคือมันไม่ใช่ว่าแบบEP 1มาปุ๊บแล้วคือมีคนเข้ามาดูเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเราไปล้มที่ไพลอตด้วยครั้งหนึ่งค่ะมันแบบมันเป็นจุดที่ท้อมากๆนะตอนนั้นแต่ว่าทุกคนสู้ด้วยกันเริ่มใหม่แล้วก็ฟังฟีดแบ็กของทุกคนก็ต้องขอบคุณฟีดแบ็กทุกคนมันเหมือนเราสร้างซีรีส์นี้มาด้วยกันแล้วก็มันมีแบบอุปสรรคเยอะเนาะการถ่ายทำป่วยบ้างข้อเท้าหักบ้างคือแบบมันเจอเยอะมากๆลงน้ำลุยไฟทุกอย่างเลยเนาะมันเลยแบบพอ EP 12ปุ๊บคือแบบเย้ทำได้แล้วอย่างนี้ค่ะใช่ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบเติบโตไปกับเราค่ะปรบมือให้เบกกี้ด้วยนะครับแต่ว่าพี่อยากให้2คนนี้ปรบมือให้ตัวเองก่อนจริงๆปรบมือให้ตัวเองด้วยเย้
ซีรีส์จบไปแล้วเราได้เห็นฟีดแบ็กที่ดีมากๆจนเรายังแบบเซอร์ไพรส์ว่าโหฟีดแบ็กดีขนาดนี้เลยอะแล้วอีกอย่างคือขอบคุณเบกกี้ด้วยที่พูดแบบเรื่องในอดีตออกมาเนาะเราเคยได้ทราบข่าวจากซีรีส์เรื่องนี้ว่ามันมีการความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น แล้วเขาก็เอาไปปรับแก้ไขจนแบบเนี่ยกลายเป็นผลงานที่สมบูรณ์มากๆเลยนะปรบมือให้น้องๆด้วยเพราะนานๆรายการเราจะมีแขกรับเชิญน้อยๆเนาะ ช่วงหลังๆเราแบ่งพื้นที่ไม่ทันจริง 13 คนวันนี้มี2 คนรู้สึกสบายใจ เพราะฉะนั้นเรามีเวลากันค่อนข้างเยอะเหมือนพี่ขอขยายความนิดนึงพี่ชอบโมเมนต์ตอน EP 2 จบอะครับ ค่ะ ขยายความรู้สึกของมันนิดนึงที่เราร้องไห้เพราะความรู้สึกแบบไหนที่มันตื้นตันขนาดไหนบ้างครับ คือพวกหนูอ่ะจะไม่รู้เลยว่าหลังจากการถ่ายทำแล้วเข้าห้องตัดต่อแล้วผ่านออกมาจะเป็นยังไง เพราะว่าเราเหมือนเราทำหน้าที่ในฐานะนักแสดงเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะไม่รู้เลยว่ากระบวนการหลังจากนั้นจะเป็นยังไง มันก็เท่ากับว่าเราอ่ะดูพร้อมๆกับทุกๆคนจริงๆตั้งแต่แบบ EP แรกยัน EP สุดท้ายยัน EP สุดท้ายที่แบบไปดูพร้อมกันทุกคนที่โรงอ่ะพวกหนูจะต้องมีโชว์พิเศษที่จะต้องแบบไปเปลี่ยนชุดก่อนที่ EP 3 กับ EP 4 จะไม่ใช่ตอนที่ 3 กับตอนที่ 4 จะออนใช่ไหมคะแล้วพวกหนูก็แบบขอดูอีกแป๊บนึงแต่พี่เขาบอกว่าไปเปลี่ยนชุดได้แล้วพี่ข้างหลังก็ไปฟีนไม่ทันเบกกี้ไม่ทันว่าชุดคือเป็นชุดที่เราแบบใช้ตอนจบจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอแบบมันถึงตอนนั้นมันเลยรู้สึกว่าเราโตมากับเขาจริงๆแล้วเราผูกพันกับเขามากๆเรารักตัวละครเรามากๆแล้วเราก็อยากให้ทุกคนหลงรักกับตัวละครเนี้ยที่เราแสดงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะมันเลยรู้สึกแบบตั้งแต่ EP 1 ยันถึง EP 12เรารับรู้ได้เลยว่าแฟนๆก็น่าจะหลงรักตัวละครเหมือนเราใช่ค่ะคิดว่าทั้งคู่น่าจะได้ทำหน้าที่ในฐานะคนดูเหมือนกันเพราะไม่รู้เลยเนอะมันก็แบบเหมือนได้ลุ้นเหมือนได้กระโจนตัวเองลงไปด้วยในฐานะคนดู ทุกวีกอะเราไปเล่นเทรนกับพี่แฟนคลับทุกวีกก็คือ4 ทุ่มครึ่งเนาะก็แบบไปนั่งแล้วคือก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าบางซีนบางตอนเราก็แบบมีซีนนี้ด้วยหรอเพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้อยู่วันนั้นค่ะครับผมคือตอนนี้มีอยู่ 19,000 คนสดเยอะตกใจทักทาย international fans หน่อยครับ Hi international fans how are you today hope you enjoy our live today love you เดี๋ยวเราจะมี we will provide English subtitle นะครับ after the show แบบ please wait นะฮะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่เก่งแล้ว เก่งมากทีนี้ตัวละครที่ทั้ง2 คนเล่นคุณสามกับน้องม่อนที่อยากรู้ว่า2 ตัวละครนี้พอเราเติบโตกับเขาจน EP สุดท้ายเราตัวละครนี้มันสอนฟรีนกับเบกกี้ยังไงบ้างทำให้เราเติบโตในด้านไหนบ้างเอาฟินก่อนกัน ครับผม คือคุณสามเขาจะค่อนข้างคอนทราสต์กับฟินมากๆคือเขาเป็นใครก็ไม่รู้เลยหนูไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยบนโลกนี้มีคนแบบคุณสามอยู่จริงด้วยหรออะไรเงี้ยคือแบบอยากได้อะไรก็ไม่พูดอยากทำอะไรก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเลยรู้สึกว่าถ้าหนูเป็นเขาในเวอร์ชั่นของหนูจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้หนูโตขึ้นว่าแบบโอเคอย่างน้อยๆคือหนูมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าเขาจะต้องตลอดเวลาไม่รู้ทำไมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีจริงๆหนูว่าคุณสามสอนให้หนูมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็โตขึ้นด้วยวัยอายุของเขาด้วยค่ะคือตอนแรกหนูไม่รู้เลยว่าการเป็นเจ้านายจะต้องทำยังไงรับผิดชอบต่อทุกๆคนทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องครอบครัวเรื่องพื้นฐานของครอบครัวก็สำคัญเหมือนกันหนูโตขึ้นในฉบับที่แบบหนูเข้าใจคำว่าพื้นฐานของครอบครัวเยอะขึ้นใช่ว่าโอเคพื้นฐานครอบครัวเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในการเติบโตของคนคนหนึ่งเพราะว่าเหมือนเราถ้าเป็นฟีนเราก็จะเข้าใจว่าโอเคพ่อแม่เราเลี้ยงมาแบบนี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยเติบโตมาอย่างดีใช่ไหมคะแต่มันจะมีบุคคลที่เขาแบบหูโดนกดดันเยอะขนาดนี้เลยหรอในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะถ้าหนูไม่ได้เล่นเป็นเขาหนูก็คงไม่ได้รับรู้ว่าชีวิตของการโดนกดดันการโดนแบบอย่างเงี้ยมันคือแบบอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองมันเลยทำให้หนูเข้าใจว่าแบบแต่ละบุคคลจะมีพื้นฐานแตกต่างกันเลยทำให้ชุดความคิดของคนเราก็ต่างกันใช่ปรบมือดีรออะไรครับทุกคนสอนในเรื่องนอกจากเรื่องบุคลิกภาพคือสอนในเรื่องของการได้รู้รสชาติชีวิตของตัวละครเนาะทำให้เราได้เปิดโลกกระทัดบางอย่างใช่ค่ะเบกกี้ล่ะคะน้องม่อนทำให้เบกกี้เติบโตขึ้นอย่างไรบ้างเยอะเลยคือ
หลังจากเป็นม่อนเบกรู้สึกว่าเบกกล้าที่จะพูดขึ้นมา แต่ก่อนเราก็ยังเป็นนะ introvert อะแต่ก่อนคือเราจะไม่ค่อยกล้าพูดความคิดเห็นตัวเอง หรือไปไหนก็คือเงียบไม่พูดค่ะ แต่พอเราเป็นม่อนปุ๊บม่อนเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยอะไรก็คือพูดเขาจะมีความ confident ที่แบบมันทำให้เขาชายมากๆซึ่งมันเหมือนติดตัวเบกมาออกมาด้วยใช่คือตอนนี้มันแบบมีอะไรก็จะพูดหรือว่าแบบมันจะเข้าหาสังคมมากขึ้นนะตอนนี้ก็คือมันทำให้เบกโตขึ้นเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองขึ้นเยอะมากๆค่ะเพราะว่า โทษครับเพราะว่าน้องเบคเพิ่งสัมภาษณ์กับทางThe Standard Podcast คำนี้ดีสตูดิโอเคนดีสตูดิโอบอกว่าเมื่อก่อนแบบเวลาแบบขนาดไปซื้อร้านของในร้านยังไม่กล้าพูดกับคนขายเลย หนูจะแบบลิชชี่พี่ชายหนูใช่ไหมลิชชี่ไปสั่งอันนี้ให้หน่อยลิชชี่ไปพูดกับคนนี้ให้หน่อยมันจะแบบโหตอนนั้นมัน anxiety เยอะมากๆแต่มันแบบจะทำอะไรก็คือคิดไปแล้ว1 2 3 4แบบไปถึงนู่นแล้วอะแบบขนาดแค่สั่งอาหารน่ะก็คือขอดูเมนูก่อนนะเลือกอันนี้เหมือนตอนเจอกันช่วงแรกๆก็ยังคุยกันไม่ค่อยได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมในช่วงแรกๆที่มาเจอกันหนูกับเบคเหรอคะใช่ใช่เหมือนตอนแรกใช่คือน้องโตเงียบใช่น้องโตขึ้นเยอะมากค่ะ คือตอนแรกน้องจะไม่พูดด้วยเลยอ่ะคือหนูไม่รู้ว่าด้วยภาษาหรือด้วยอะไรต่างๆที่ทำให้น้องเขาไม่กล้าด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นหนูเองก็คงไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษด้วยเหมือนกันถ้าสมมติหนูไปอยู่ในประเทศที่เราแบบไม่ได้ถนัดภาษาขนาดนั้นค่ะแต่ว่าพอเล่นด้วยกันเรื่อยๆเยอะขึ้นเขาก็จะโตขึ้นในฉบับที่แบบหนูว่าเก่งมากๆค่ะมันเหมือนการหาคอมฟอร์ตโซนของเราด้วยเราอยู่กับใครแล้วสบายใจก็จะอยู่ดีๆก็จะเป็นตัวของตัวเองเข้าไปเลยค่ะจำครั้งแรกที่เจอกันได้แบบว่าเอาแบบโมเมนต์แรกเดี๋ยวฟรีนต้องเล่นกับเบกกี้นะเบกกี้ค่ะนี่พี่ฟรีนค่ะอย่างเงี้ยตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยที่อยากเห็นบ้างหนูจำได้ว่ามันคือการเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องแรกด้วยกันก็คือแอบหลงรักเดอะซีรีส์ใช่แล้วคือณตอนนั้นน่ะหนูก็ไม่รู้หรอกว่าหนูจะต้องเล่นอะไรยังไงกับใครอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบจะต้องไปเป็นเพื่อนคนไหนอะไรยังไงอะไรไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะแบบเป็นเพื่อนกันหรืออะไรยังไงค่ะแล้วคือวันแรกที่เห็นน้องก็คือน้องเป็นเด็กเล็กสุดเลยในคลาสแล้วก็ไม่คุยกับใครเลยแต่ว่าคุณครูให้ทำอะไรก็ทำนะแต่ว่าถามว่าคุยไหมไม่จะมีแต่หนูกับพี่น้ำที่เป็นผู้หญิง2 คนช่วงเวลานั้นหนูก็คุยกับพี่น้ำอะไรเงี้ยเราจะคุยกับน้องยังไงดี เราต้องพูดภาษาอะไรจะต้องเข้าไปทักว่าอะไร Hello I'm from Thailand นี้ไหมหรือไงFree from Thailand ใช่ Yeah What's your name อะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบพอได้คุยก็แบบค่อยๆปะค่อยๆข้ามสเต็ปความสนิทดีกว่าแรกๆก็จะแบบไม่เป็นไรค่ะพี่ฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยแบบไปนู่นไปนี่ไหมอะไรเงี้ยแต่พอเล่นด้วยกันก็จะแบบโอเคเริ่มเหมือนแบบค่อยๆเข้ากลุ่มและเข้ากลุ่มเริ่มให้เข้ากลุ่มแต่กลุ่มมี2 คนนะเริ่มไม่เข้ากลุ่มนะแต่ว่ากลุ่มมี2 คนนะกลุ่มมี2 คนใช่เมื่อกี้เป็นในมุมของฟรีนนะตอนแรกๆที่ยังไม่รู้จะคุยกับเบกกี้ยังไงใช่ป่ะในมุมของเบกกี้นะครับในระหว่างที่ฟรีนกับน้ำก็คุยกันว่าเราคุยกับน้องเขายังไงนะในหัวของเบกกี้ในความรู้สึกของเบกกี้รู้สึกยังไงบ้างหนูตื่นเต้นมากวันนั้นน่ะที่ต้องรู้ว่าต้องไปเวิร์กช็อปของแอบหลงรักก็คือรู้เลยว่าเป็นเด็กเล็กสุดคือหนูไปส่อง IG ทุกคนมาแล้วทำกันบ้านหนูไปส่อง IG ทุกคนมาแล้วว่าใครเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหมแต่พอหนูไปถึงปุ๊บก็คือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราเป็นนนแล้วหนูจำได้ว่าหนูมากับคุณพ่อใช่หนูมากับคุณพ่อแล้วทีเนี้ยมันมีเก้าอี้ตรงเนี้ยแล้วมันมีโซฟาตรงเนี้ยที่พี่ๆนั่งกันแล้วมีแบบอาหารเนี้ยหนูก็มานั่งตรงนี้หนูยังแบบจำได้แล้วพี่ๆก็แบบมานั่งตรงนี้มากินด้วยกันใช่แล้วหนูก็ค่อยๆเดินไปแล้วก็นั่งอย่างนี้ต่ออย่างเงี้ยนั่งเข้ากลุ่มของนั้นด้วยได้ไหมจ๊ะเข้ากลุ่มแล้วแต่แบบยังไม่รู้จะคุยอะไรเลยเหมือนชวนเข้ากลุ่มแล้วแต่ว่าก็ยังใช่ประมาณเหมือนเธอถ้าอยู่ในกลุ่มเธอจะเป็นพวกแบบประเภทที่อ่านอย่างเดียวไม่ได้แบบเราไม่อย่างนั้นจริงๆลีดอย่างเดียวไม่ได้ส่งแท็กกลับมามันมีกลุ่มแชทของแอบหลงรักจริงใช่แล้วเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่านอย่างเดียวคือหนูต้องแบบทักไปถามน้องหนูจำได้แบบเบกกี้รู้ปะเนี่ยว่าเขาใดวันไหนอะไรยังไงอ่ะแบบทุกคนตอบโอเคแบบเบกกี้หายไปไหนอ่ะรีดเธอเรื่องนึงนะคือฉันนั่งดูน้องเขาอยู่เขาสวยมากเลยทั้งคู่
สวยมากอ่ะแบบเหมือนแบบออร่ามันเปล่งประกายคือสตูพี่ก็ไฟสวยก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าด้วยความสวยของน้องนั้นทำให้สวยขึ้นไปอีกนะตอนนี้มีอยู่ 22,000 คนนะสวัสดีนะครับอ่ะเธอต่อไหมครับงั้นพี่ขอถามต่ออีกนิดนึงเมื่อกี้มันเป็นเรื่องการความเติบโตเนาะพี่ขอหนึ่งคำที่ช่วงแรกๆเราพูดกันคือความรักของตัวละครที่แฟนคลับรู้สึกนี่อยากให้ตอบในมุมของตัวเองอะครับแต่ว่าให้ตอบในตัวละครของอีกคนนึงก็คือเดี๋ยวฟรีนตอบเหตุผลว่าทำไมเราถึงรักตัวละครน้องม่อนแล้วเบกกี้ก็ตอบว่าทำไมเราถึงรักคุณสามครับเชิญเลยครับถ้าเป็นส่วนของฟินจะรักน้องม่อนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยหนูรู้สึกว่าเขาชายออกมาด้วยความสดใสของเขาเองเลยด้วยตัวตนที่แบบเขาเป็นผู้หญิงที่คอนฟิเดนซ์ในตัวเองมากๆไม่ว่าจะแบบรูปร่างหน้าตาความคิดหรือทัศนคติของเขาคือมันมีความมั่นใจในตัวเองเสมอเลยไม่ว่าจะแบบใครจะคิดต่างหรือว่ามีกฎบังคับหรือมีบรรทัดฐานอะไรก็ตามแต่ม่อนจะเป็นคนที่แบบฉันมีความคิดแบบนี้ฉันเชื่อใช่ฉันเชื่อแบบนี้แล้วฉันจะแบบจะพูดความมั่นใจเนี้ยออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วมันชายออกมาจริงๆว่าจริงมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพื้นฐานครอบครัวเขาน่ารักมากๆเลยก็เลยทำให้คนคนนึงเติบโตมาอย่างดีเลยหนูก็เลยคิดว่าแบบเนี่ยคือจุดที่แบบคุณสามเขารักน้องม่อนแบบนี้ด้วยแล้วคนดูก็รักน้องม่อนแบบนี้ใช่ค่ะน่ารักจริงมันเป็นความสดใสมากๆภายในเรื่องเดี๋ยวก็ตอนนี้เรื่องเดี๋ยวว่ากันไม่มีวงเล็บเหรอไม่มีวงเล็บเป็นน้องม่อนใหญ่ภายในเรื่องช็อตเหมือนกันนะมันก็ช็อตอยู่นะโอเคอ่ะเบกกี้ล่ะถ้าเป็นเบกกี้มองคุณสามใช่ไหมคะคือคุณสามมีเนี่ยแบบเขาอยู่ในชีวิตม่อนตั้งแต่เด็กๆแหละคือเขาไปเจอกันตอนเด็กๆแล้วคือม่อนก็มีเขาเป็นแบบไอดอลแบบ motivation ในการทำทุกอย่างคือเราตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานเพื่อที่จะแบบเข้าไปกับคุณสามเนี่ยแต่ว่าหนูมองว่าตอนแรกน่าจะเป็นการที่เป็นไอดอลมากกว่าแบบชอบแบบคนรักอะไรอย่างนี้แต่พอเราได้แบบ spend time รู้จักเขาก็แบบก็น่ารักดีนะเงี้ยน่ารักเนี่ยคือเขาจะมีความซึนแบบอารมณ์แบบปากไม่ค่อยตรงกับใจเท่าไหร่แล้วคือพอมันมีวันหนึ่งที่เขาแบบแต่เราจะพูดตรงๆกับม่อนนะคือมันเป็นแบบทัดใจม่อนมากๆที่แบบเราจะเป็นคนเดียวแบบบนโลกใบนี้ที่จะได้เห็นมุมนั้นของเขาคือเราจะเห็นมุมน่ารักของเขาเยอะมากกว่าคนอื่นมันก็คือพออยู่ด้วยกันแล้วมันจะแบบมีจุดที่ fall in love over and over again หลายรอบมากๆมันแบบถึงมันจะอุปสรรคเยอะมากมันแบบแต่มันก็แบบเราจะสู้เพื่อคนคนนี้จริงๆมันมีหลายๆความรู้สึกที่ตัวม่อนเห็นแบบจากการที่นั่นแหละปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณสามเลยแบบรัก over ดีจังเลยปรบมือให้เฟรนกับเบกกี้นะคะทุกคนฮู้ปรบมือครับปรบมือเย้ไม่เป็นไรที่ผมให้ข้างหลังเขาพยายามแบบดูทวีกันอยู่นะโอเคนะทีนี้พอเราคุยกันเรื่องคาแรคเตอร์มาแล้วเนาะทีนี้อยากรู้ว่าในเรื่องนี้ในแบบ Gap the Series เนี่ยกว่าจะคลิกกันจริงๆกว่าจะรู้สึกว่านี่คือโมเมนต์ของการทำงานเราเป็นพาร์ทเนอร์กันแล้วเข้าขากันได้จริงๆใช้เวลามากน้อยแค่ไหนปรับตัวเข้าหากันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์เราต้องบอกอย่างนี้คือตัวละครนำที่เป็นคู่กันนี้ต้องใช้ความแบบใช้หลายอย่างมากในการจะต้องทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยอยากให้เล่าตรงนี้หน่อยตอนแรกหนูเข้าใจว่ามันคลิกอยู่แล้วแบบโดยที่เราไม่ต้องคุยอะไรกันเลยใช่ค่ะพอเริ่มทำงานไปสักพักหนึ่งไปเรื่อยๆก็รู้เลยว่าไม่ได้คลิกขนาดนั้นใช่มันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดขึ้นได้ใช่ค่ะพอทีเนี้ยเราแก้ปัญหาด้วยการเคลียร์กันอยู่ประมาณแป๊บหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือแบบไม่เข้าใจกันอยู่ประมาณหลายวันอยู่ใช่ค่ะคือมันเหมือนชุดความคิดคนเราอย่างที่หนูบอกว่ามันไม่เหมือนกันฟินโตอีกแบบเบกโตอีกแบบแล้วพอมันมาอยู่ด้วยกันมันเลยไม่ได้เข้าใจกันทุกเรื่องอะค่ะแต่สิ่งที่เราทำก็คือเฮ้ยเราต้อง go on เราต้องไปต่อแล้วสิ่งที่เราทำคืออะไรเราต้องคุยกันเราต้องเคลียร์กันใช่ค่ะจริงๆก็ไม่ได้นานเนาะกับการแบบตั้งแต่ถ่ายมามีแค่รอบเดียวที่แบบต้องมาคุยกันต้องคุยกันจริงๆเพราะว่าเหมือนเราค่อยๆเก็บจนแบบ
มันต้องพูดแหละ ต้องพูดแหละ อ่า ไม่ได้แหละ เพราะว่ามันไม่สามารถทำงานต่อได้แล้ว อ่า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ถ้าเราเคารพตัวเองเคารพน้องด้วยเคารพการทำงานของเราเนี่ยคือต้องคุยกันแหละ ใช่แล้วคือพวกหนูอะโชคดีด้วยมั้งคะที่แบบเรารับฟังเขารับฟังเรา ใช่ แล้วเราฟังกันและกัน มันเลยแบบทำให้ก้าวอะไรต่างๆ ไปได้ด้วยดีอะค่ะเยี่ยมยอดครับ พอเราเคลียร์กันรอบนั้นเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าพวกเรื่องการแสดงต่างๆ มันเปลี่ยนไปเลยไหมมันโฟล์ขึ้นมันโฟล์อยู่แล้วเนาะ ใช่ ตั้งแต่แรกยันถึงจุดสุดท้ายเลยแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันทำให้การใช้ชีวิตของพวกหนูอะเขาเรียกว่าอะไรแฮปปี้ขึ้น ใช่เหมือน อ่า มันสบายใจเนาะ ใช่มันจะไม่มาอะไรกันเนี่ย อันนี้น่าสนใจคือแสดงว่าหน้าเซตอะเราก็จะมีความเป็นมืออาชีพ ถูก เนาะ ต้ นั อง กแสดงเราทุกอย่าง มันต้องอยู่แล้ว มันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ โปรเฟชชั่นอลไปเลยแบบนั้นไปเลย ใช่ค่ะ แต่ว่าในความรู้สึกลึกๆ เราจะรู้ว่ามันมีก้อนความรู้สึกอะไรบางอย่าง ใช่ค่ะมันรู้อยู่แล้ว ติด ใช่ ดีนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ต้องแก้อะคือ ใช่ ถึงในเซตมันโอเค ครับ แต่คือข้างนอกมันก็อยากโอเคเหมือนกันนะคือเรายังอยากคีปเขาในชีวิตไปเรื่อย ใช่ ๆค่ะ ใช่ค่ะพออยู่ในเซตอะเราจะเป็นคุณสามเราจะเป็นม่อนเลย เราจะไม่มาเคลียร์เรื่องอะไร ก็คือพัก ณช่วงเวลา ทำงาน ทำงาน เลย ใช่ทำงานคือทำงาน แต่ว่าพอมันหมดเซ็กชวลของการทำงานปุ๊บมันจะแบบ มันจะมีก้อนหนึ่งที่เรารู้กันอะ มันจะแบบ ยังไงดีใช่แต่พอมันเคลียร์ปุ๊บมันก็จบแล้วก็จะไม่มีอีก มัน เลย ก็เล่นด้วยกันเหมือนเดิม ใช่ ขอบคุณมากเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ เออ เป็นความรู้สึกที่ดีและน่าสนใจมากแล้วก็ดีใจด้วยที่เคลียร์เรื่องนี้กันไปได้เนาะ น่ารักมาก น่ารัก เบกกี้ล่ะครับ มีจุดไหนที่รู้สึกว่า เอ้ย คลิกละนี่เราแบบเราเข้ากันได้อย่างโอเค เราทำงานด้วยกันได้อย่างแบบสนิทแบบเขาเรียกอะไรเชื่อใจกันเลยนะ คือจริงๆอ่ะมันก็อย่างที่พี่ฟินพูดแหละเหมือนตอนเรายังไม่ได้ถ่ายทำเป็นตัวหลักของแกร็บเนี่ยเราก็ใช้วันๆไปคาเฟ่ไปเล่น ใช้ชีวิตวันๆ ใช้ชีวิตวัน ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตวันๆไปคาเฟ่ ไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ใช่และทีนี้มันก็จะแบบมันไม่มีอะไรเครียดมันไม่มีอะไรต้องมาปรับอะไรขนาดนั้นน่ะแต่พอเรามาเป็นพาร์ทการทำงานก็คือโอเค เห็นแล้วว่าแบบ ซุปเปอร์เคลียร์ซุปเปอร์ดีฟสุดๆว่าแบบโอ้โหเราไม่ ใช่ ขนาดเรายังไม่สามารถฮิวตัวเองได้เลยอะแล้วเราจะไปฮิวคนอื่นได้ไงอะไรเงี้ยนาช่วงเวลานั้นมันคิดแบบนั้นนะ ครั คะ บ มันก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้แล้วไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ แต่พอแบบมาคุยกันก็รู้สึกว่ามันทำให้ทุกอย่างมันสบายใจขึ้นในการทำงานมันก็คุยกันได้ทุกเรื่องไม่โอเคอะไรก็พูดเลยค่ะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ มันสำคัญ ในการทำงาน จริงๆ จริง สุดๆค่ะ ปรบมือให้กับเฟรนและเบกกี้ค่ะทุกคน เย้อ่ะถามอะไรเครียดจังเลยอ่ะ อยากรู้ งั้นหนูถามนะ ฉันถามก็ได้ฉันถามแล้วโอเค เคยคิดไหมฮะ ว่าวันหนึ่งอ่ะจะเป็นนักแสดง แล้วมีคนดูเนี่ยตอนเนี้ย22,000 คน เมื่อ อะ กี้ก็เราปกติพี่จะต้องดูใน Facebook ใช่ไหมครับ ใช่ เมื่อกี้ก็ดื้อไงเข้าไปดูใน YouTube พอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บออกไปดูใน Facebook ดีกว่า YouTube ดูไม่ได้แล้วตอนนี้ ใช่คอมเมนต์ไหลเคยคิดไหมฮะว่าวันหนึ่งเราจะมาเป็นนักแสดง แล้วเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะเป็นนักแสดงที่มีผู้ติดตามเยอะมากมีผลงานที่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยอยากให้ลองรีวิวตัวเองดูหน่อยพี่อยากรู้เหมือนกัน ตอนเด็กๆ เราคิดว่าภาพนี้มันไกลจากเราขนาดไหน หรือมันเป็นความฝันของเราขนาดไหนบ้าง ไม่คิดเลยเนาะไม่ได้คิดไว้เลยค่ะ คือหนูจะเป็นคนใช้ชีวิตแบบอย่างที่น้องบอกว่าใช้ชีวิตวันๆนึกออกว่าอย่างนี้จริงใช้ชีวิตไปวันๆจริงๆ คือหนูอยู่กับปัจจุบันสุดๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเลยค่ะ ว่าแบบอนาคตของหนูคือวันพรุ่งนี้ ชอบ ใช่ อันนี้คือตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะคือหนูเขาเรียกว่าอะไรถ้าโอกาสมาหนูจะคว้าเพื่อวันพรุ่งนี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่หนูไม่รู้หรอกว่าอนาคตหนูจะแบบยิ่งใหญ่แค่ไหนหรือ ไม่ ฝัน ได้ อะไร วางแผนอะไร ใช่ ไว้ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าแพลนในชีวิตมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ครับ มันไม่สามารถ planning อะไรได้ขนาดนั้น ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้ฝันว่าวันหนึ่งจะต้องไปเป็นนักแสดง เพราะว่าหนูเหมือนหนูอะมีลักษณะเหมือนเป็ดคือหนูสามารถอยู่เข้าใจคำว่าเป็ดปะ No แบบคือคนเป็ดใช่ yes คนที่เป็นเป็ดอ่ะคือมันสามารถทำได้ทุกอย่างเว้ยแต่ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำได้ดีที่สุด เหมือนเป็ดที่สามารถบินก็ได้ ใช่ ว่ายน้ำก็ได้ เดินก็ได้อะไรเงี้ย โอเค ใช่ แต่มันจะไม่ใช่เป็ดที่เป็ดก็จะบินได้เก่งไม่เท่ากับนก ใช่ ว่ายน้ำไม่เก่งเท่ากับปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่หนูว่าเป็นคนอย่างนั้น เพราะว่ารู้สึกตัวเองว่าฉันก็สามารถทำได้ทุกอย่าง แต่หนูไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่หนูทำได้ดีที่สุด จนแบบพอได้มาเป็นนักแสดงหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูทำได้นะ แต่ว่า
สิ่งที่โกเอาออกมาแล้วอะมันดีที่สุดหรือยังแต่ณวันนั้นหนูทำเต็มที่ที่สุดมากๆเลยใช่ค่ะก็เลยไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะได้มาอยู่จุดนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนี่เป็นผลงานแบบตัวนำเป็นครั้งแรกเราเอาจริงๆนะคือด้วยความสำเร็จของซีรีส์ที่ส่งให้น้องๆมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีคนติดตามเยอะขนาดนี้เราว่าเฮ้ยมันเกินจริงเหมือนกันนะเกินความคาดหมายเกินสุดๆเลยค่ะครับผมเบกกี้ล่ะครับโหของเบกกี้ก็จะเป็นคนที่วางแผนมาตั้งแต่เด็กๆแหละเราชอบเป็นอะไรหนูอยากเป็นนักร้องแล้วหนูก็พยายามทำในสเต็ปของที่จะได้เป็นนักร้องนะไปประกวด The Voice ไปประกวด Thailand Got Talent อะไรเงี้ยผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างเก่งมากพี่เขาจะดีเรื่องนั้นพี่เขาจะเคยเฉียดกับพี่เขาด้วยหรือเปล่าอาจจะเฉียดกันอาจจะโดนผ่านกันมันไม่ได้ expect ว่าจะต้องผ่านหรืออะไรเลยแค่อยากไปลองทำดูเผื่อจะได้ไปในแนวทางของนั้นแต่ก็คือไม่ผ่านแต่ว่าไม่เป็นไรก็เลยมีช่วงหนึ่งก็ไปเรียนอังกฤษแล้วก็กลับมาแล้วก็เลยได้ไปที่ทันไทยมีโอกาสแต่ตอนนั้นก็แบบลังเลว่าแบบไปดีไหมเพราะว่าภาษาไทยเราไม่แข็งแรงเลยก็แบบพี่เมย์พี่ต๋องอะไรเงี้ยก็แบบชอบเอามาเล่นเป็นธัญญาอย่างเงี้ยก็เลยแบบได้โอกาสมาเข้าตรงวงการเนี่ยแล้วก็ฝึกไทยไปเรื่อยๆแหละค่ะก็เลยแบบนั่นแหละค่อยๆเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองตรงนั้นน่ะยังอยากเป็นนักร้องอยู่ปะอยากทุกคนได้ยินนะคะน้องเป็นนักร้องได้นะทุกคนอยากแบบมีอัลบั้มของตัวเองเพลงของตัวเองได้ไปร้องเพลงบนเวทีให้คนฟังนะคะดีจังเลยคนลุกอะแต่ต้องแข่งกับพี่เขานะถ้าหนูมีความฝันแบบนั้นอะหนูต้องแข่งกับพี่เขานะถ้าเจ้าเลยไปสู้ได้เพราะฉะนั้นคือถ้าใครอยากเห็นน้องเขาร้องเพลงทำไงเจอกันที่แฟนมีสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะว้าวเก่งมากคือเมื่อกี้แอบถามสปอยแล้วแต่ว่ายังสปอยอะไรไม่ได้มากเพียงแต่ว่าใครที่มีบัตรแล้ว26เนาะ26 มีนาคมเจอกันที่ทันเดอร์โดมนะจ๊ะโอเคพี่ขอถามต่อนิดนึงครับจากอันเมื่อกี้เนาะจากอันนี้ของฟรีจากคนที่ไม่ได้คิดไม่ได้แพลนอะไรว่าจะมาถึงขนาดนี้นะครับในขณะที่เบกกี้คิดเอาไว้แหละมีภาพในหัวว่าเราอาจจะต้องมาอยู่ในวงการบันเทิงเป็นนักร้องเป็นนักแสดงอะไรก็ได้แล้วพอวันหนึ่งเราได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงจริงๆครับไอ้คำว่าวงการบันเทิงมันรู้สึกยังไงกับเราบ้างข้อดีของมันข้อที่ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจมีอะไรบ้างแชร์ได้เท่าที่สบายใจครับหนูว่ามันคืออาชีพที่หนูเคารพหนูว่าทุกคนน่าจะเคารพในทุกๆอาชีพของตัวเองครับหนูว่ามันคือการทำงานในหนึ่งสายอาชีพหนึ่งจริงๆใช่หนูว่ามันคือแล้วถ้าเราทำงานแบบไหนเราเคารพงานแบบนั้นแล้วงานมันจะพุชผลงานออกมาให้เราตามที่เราเคารพมันจริงๆหนูว่ามันโอเคถ้างั้นในฐานะนักแสดงครับฟรีรู้สึกว่าอะไรคือเรื่องที่เราอยากจะให้ความเคารพกับอาชีพนี้มากที่สุดครับหนูว่ามันคือการเข้าใจมากกว่าค่ะเข้าใจในคาแรคเตอร์ในบทละครในเนื้อเรื่องในสิ่งที่เราต้องเป็นเขาอะโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเขานี้ใครเขานี้คือใครคนนี้อย่างถ้าหนูเล่นเป็นคุณสามอะตอนแรกหนูไม่รู้จักเขาเลยอะหนูแค่ต้องทำความเข้าใจกับเขาเยอะๆว่าแบบเราจะไปเล่นเป็นเขาได้ไงถ้าเราไม่เข้าใจเลยว่าแบบเขาทำแบบนี้เพื่ออะไรแล้วทำแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกๆเกิดคำถามเยอะมากๆตอนที่หนูยังเล่นเป็นเขาแรกๆคือทำไมต้องทำแบบนี้พูดแบบนี้ทำไมอะไรเงี้ยค่ะมันค่อนข้างแบบมีแต่คำถามพอเรียนรู้ไปเรื่อยๆเข้าใจเขาเรื่อยๆก็จะไม่มีคำถามเลยเก๋ดีครับใช่ก็จะเข้าใจเขาไปเองว่าแบบอ๋อเป็นแบบนี้เพราะอันนี้สินะเป็นอันนี้เพราะแบบนี้สินะอะไรเงี้ยค่ะพอเราเคารพในศาสตร์การแสดงเราก็จะพยายามทำความเข้าใจตัวละครใช่ค่ะมากขึ้นเพราะว่าตอนแรกหนูไม่เก็ตขนาดที่แบบว่าก็ไม่เห็นมีอะไรเลยก็จำบทแล้วก็พูดสิอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าแบบไม่ได้ทำไม่ได้บางทีหนูพูดออกไปไม่มีในบทด้วยซ้ำแต่ความหมายมันเหมือนกันความเข้าใจในบริบทซีนนั้นเหมือนกันก็สามารถทำได้ใช่เพราะว่าได้เข้าใจบริบทของตัวละครแล้วใช่เข้าใจนะซีนนั้นทำอะไรโกมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะดียอดเยี่ยมครับเบกกี้ละครับวงการบันเทิงนี้เป็นยังไงบ้างที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกพอมาสัมผัสตอนนี้ไม่ได้เป็นนักร้องแต่ว่าตอนนี้ได้เป็นนักแสดงละก็ได้ทำคู่อยู่นิดนึงทำคู่กันนิดนึง
ก็เหมือนกันค่ะเคารพที่เป็นนักแสดงมากๆค่ะ คือรู้สึกว่ามันต้องมีความรับผิดชอบเยอะมากๆ คือวันไหนเราไม่ไหวหรือป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันลาไม่ได้นะคะ คือมันมีทุกคนรอเราอยู่ที่กองอย่างเงี้ย คือถ้าเราไม่ไหวแล้วก็คือทั้งกองล่มแล้วค่ะ คือมันก็ไม่ได้เนาะ คือมันเป็นอะไรที่เพิ่งมาเข้าใจแหละตอนเนี้ยแล้วคือหนูยอมรับเลยว่าช่วงแรกๆมีการงอแงของหนูนิดนึงเหมือนเราอายุก็ยังน้อยแล้วก็เหมือนแบบโอ้โหมันอย่างเงี้ย3 วันคือตั้งแต่ตี 5ยันเที่ยงคืน ใช่ค่ะอย่างเงี้ยแล้วหนูมีแบบเรียนตอนกลางคืนอีกมันก็เลยแบบเกิดการแบบเหนื่อยอะไรอย่างงี้ก็มีความงอแงแหละ แต่ว่าพอเราเห็นทุกคนเงี้ยเราก็แบบทุกคนเขาก็ไหวนะเราก็ต้องสู้นะทุกคนรอเราอยู่เราทำได้เงี้ยเอาใหม่ไม่เป็นไรวันนี้ผิดพลาดพรุ่งนี้เอาใหม่เริ่มใหม่ถือว่าเรียนรู้ว่าน้องเนี่ยปีนี้20เองการเจอซีรีส์เรื่องนี้เข้าไปน่าจะแบบว่าเป็นบทเรียนเป็นแบบบทพิสูจน์และบททดสอบหลายๆอย่างเพราะว่ามันต้องใช้ความรับผิดชอบและใช้แรงใช้พลังงานในการเล่นเยอะ ตอนเราอายุ20เรางอแงจนแบบจินตนาการไม่ออกเลยตอนอายุ20ฉันงอแงมากจริงๆนะและนี่คือเรื่องราวของฟรีและเบกกี้ปรบมือให้น้องทั้งสองคนหน่อยครับขออนุญาตดูฟีดแบ็กนิดนึงนะหนุยดูทันหรอฉันดูในทวิตเตอร์ตอนนี้เขาบอกว่าขึ้นเทรนด์แล้วที่อันดับ3ของประเทศนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับพิมพ์กันเข้ามานะมีแฟนต่างชาติถามว่าเมื่อไหร่จะเดินทางไปต่างประเทศคะเดือนหน้าไปมาเก๊าค่ะแล้วมีอีกไหมมีอีกปะเปิดเผยได้หรือยังมีแหละแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้ค่ะไม่ยากคุณก็ติดตามน้องๆ2คนเลยเดี๋ยวคุณก็รู้ว่าไปไม่ไปนะเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆเราขอดูคำถามก่อนนะแต่ไม่บอกนี่คำถามแฟนต่างชาติฝากถามมาครับว่าจะมีการทำ YouTube บล็อกด้วยกันไหมแบบว่าเป็นแบบสัตว์เลี้ยงของทั้ง2คนปะเด็กยังไม่มีสัตว์เลี้ยงท้องหนูเขาพิมพ์มาของหนูใช่ไหมเบกกี้มีแหละเนาะคือเบกกี้กับบอลเบกกี้บอลมีแหละแต่เราอยู่กับบอลเราก็ถ่ายวิดีโอเขาตลอดเลยแต่ตอนนี้ต้องรอให้น้องหายป่วยก่อนให้น้องกลับมาแข็งแรงก่อนฟีเลี้ยงสัตว์ไหมคะอยากเลี้ยงเหมือนกันอยากเลี้ยงอะไรถ้าเลี้ยงได้เลี้ยงหมาคาปิบาร่ากับหมามะพร้าวกับปิบาร่าน่ารักมากคืออะไรคะคาปิบาร่าไม่มันผ่าออกมามันเป็นกีวีเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูพี่ไม่รู้จักก่อนหมามะพร้าวอ่ะพี่บอกหนูว่าพี่ทำผมสีหมามะพร้าวส่งกันเข้ามานะนี่ต้องเห็นรูปนี่ไงหมามะพร้าวโอเคนุ้ยเปิดโอเคปิบาร่าเขาเรียกว่าแคปปี้คาบ้าแคปิบาร่ากะปิปลาร้ากะปิปลาใช่ปลาที่พี่บอกว่าพี่ทำผมสีนี้ไงกะปิปลาสีกะปิปลาก็คือตัวนี้ชอบแต่งได้แล้วมีหนึ่งนะทำไมเผามาไม่ใช่มะพร้าวเป็นกีวีนะจริงเหรอเป็นได้หลายอย่างเป็นแบบมันเป็นมีมลูกมันเป็นมีมแบบว่าคือพอหนูเห็นตัวนี้ใช่ปะเพราะว่ามันเหมือนกีวีมันเหมือนกีวีคนก็เลยใช่แล้วคนก็ไปแซวมันเหมือนมะพร้าวแต่จริงๆเราไม่ใช่มันเหมือนกีวีเนี่ยพี่บอกเบกกี้ไว้อย่างหนึ่งว่ารู้จักมันไว้เท่านี้นะถ้ารู้จักมันเยอะกว่านี้เราเอามันออกจากหัวไม่ได้เลยนะจริงเพลงที่พี่ป๊อปชอบร้องกับพี่ตอนแต่งหน้าคาปิบาร่าเห็นแล้วล่ะรู้ว่ามีช่วงจังหวะที่จะต้องแบบว่าใช้วิธีการสื่อสารกันมากขึ้นแบบบางเบกกี้อาจจะยังแบบไม่เก็ตภาษาไทยมากเลยโอ้โหเยอะมากค่ะจะถามแบบคือแรกๆจะเยอะหน่อยเพราะว่าน้องยังไม่ค่อยเก็ตในภาษาไทยแล้วก็มุกด้วยค่ะแต่ช่วงเนี้ยจะเป็นเก็ตมุกและแต่ภาษาไทยบางคำก็จะแบบก็ยังไม่เก็ตก็ยังจะไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามขยายให้ฟังแต่ถ้าสมมติว่าสอนก็จะใส่ใน memory card ปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไปในหัววันนี้ร้องเพลงอะไรโชว์เร็วอุ้ยหัวไม่ใช่หัววันนี้ร้องเพลงอะไรนะพี่กิ่งสอนเพลงอะไรนะหมาเพลงอันนั้นน่ะหวานแห่ลงนางก็ดักใจนางไว้บ่ได้ร้องไงนะใจนางบ่ได้อุ้ยลึกจังเลยอ่ะหวานแห่ลงเพลงนี้พี่รู้จักครับ
ใช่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 ลองว่าอะไรนะคะใช่ใช่ บอแมนมองว่า แล้วก็บ่ได้ใจนะ แล้วก็บ่ได้ใจนาง แผลลงดังก็ดักใจเจ้าไว้บ่ได้ อย่าโกงร้องไปอ่ะ เนี่ยว่าเช้าก็นั่งสอนคำว่าหวานแหแปลว่าอะไรใช่ จะเอารูปมาให้ดูว่ามันเป็น ห แบบ วานแห หวาน อะไร แห เงี้ย แล้วถ้าเราได้ไปที่คำว่าจริงๆเขาเรียกกันว่าทอดแหเราจะไม่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ฮะ ก็คือเอาน้ำมัน สงสารงง คนละคำดีกว่า เมื่อราคา คนละคำ คนละคำดีก แล้ว ว่า สมมติแบบเบกกี้ได้บทมาอย่างเงี้ยแบบเวลาเราทำกันบ้านกับบท อ่าฮะ ทำยังไงอ่ะแบบว่าหมายว่ามีการแบบเขียนเป็นคำอะไรอย่างงี้ให้ไหม โหกระดาษหนูคือมีอะไรถูกขีดเขียนไปเยอะมากๆ เพราะว่าคือเราต้องทำความเข้าใจมากๆ ครั อะ บ ไม่ใช่แค่แบบจำบทแค่นั้นเองคือเราต้องแบบบางบทเราไม่ได้พูดตามบทด้วยซ้ำคือเราแค่เข้าใจว่าเขาจะสื่ออะไรในซีนนั้น แล้วก็เอามาแบบพูดตามอารมณ์ในซีน ก็พ่วงกับก็โอเคเพราะเขาก็แบบก็อยากได้ความธรรมชาติที่สุด แล้วก็มีขีด มันมี กลม มันมีคำที่แบบแปลกๆอ่ะ เออ กระสือกระสือ กระสือ อย่างเงี้ยเปรตวัดสุทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ยากจริง แล้วในซีนพูดว่าเป็ดวัดสุเทพ แล้วหนูก็คิดว่าหนูพูดถูกหนูก็เป็ดวัดสุเทพแล้วก็จะพูดบทต่อทุกคนก็คือ คือกินผัดไทยอยู่แล้วแบบข่าวว่าอะไร เปรตวัดสุเทพ สุเทพไหนอะงง เอาหน่อยเลยลูกเอาหน่อยเล มี ย แบบมีเขียนภาษาคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะเป็นมีบ้างไหม แต่ก่อนนะคะตอนช่วงทันไทยอะมี แต่ตอนนี้อัพมาหน่อยแล้วไม่มีละ จอบ แต่เก่ง สกิลแล้วจ้าโอเคอ่ะมีเวลาอีกนิดนึงพี่กวงเราว่าเราถามคำถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราเล่นเกมกัน ได้ นะ ได้ค่ะ ตอนนี้มีอยู่ 23,000 คนสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฮะติ๊กต็อกอีก 5,000 28,000ในติ๊กต็อก ใน ด้วย ติ๊ก เห ต็ ร อกอีก อ 5,000 สวัสดีครับสวัสดีในติ๊กต็อกด้วยนะครับ สวัสดีครับ เราบอกเลยนะวันนี้เรารู้สึกแบบค่อนข้างแบบเกรงอกเกรงใจเพราะวันนี้มีไลฟ์เยอะมาก แล้วก็ดีใจที่แฟนๆเข้ามาดูกันนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แต่ฉันก็ยังจะพูดอยู่เธอสวยมากเลยค่ะเธอสวยมากเลยเธอแบบเธอทำให้สตูแห่งนี้มันแบบสว่างสวายอ่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวไปไง เดี๋ยวจบรายการเสร็จ ไป แล้วหนูไปดูย้อนหลังนะ คือในกล้องอะคือสวยมาก ออร่านี่คือ100อย่างนี้ โอ้ยไฟ โอเค ๆยังนั่งติดพื้นอยู่ไหมเนี่ย พี่กำลังอยู่ว่าพี่ทำตัวไม่ถูกแล้วพี่เขินแนน โอเค หนูเลือกคำถามเลยได้เลย สุด ครั ท้าย บ แล้วกันครับพี่กวงในช่วงนี้ก็ อ่ะค่ะ โอเค รู้สึกไงบ้างกับการได้เล่นซีรีส์ GL เนาะเราเกิดเลิฟเนาะแล้ว ค่ะ จริง ๆ ในตัวซีรีส์เนี่ยมีประเด็นมากมายที่มันส่งแรงกระเพื่อมออกมาถึงคนดูว่าจะเป็นเรื่องแบบการสมรสเท่าเทียมหรือแม้กระทั่งอุปสรรคในครอบครัว หรือการทำความเข้าใจกับความหลากหลายทางเพศอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างที่ทั้งสองคนเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ที่มีประเด็นเหล่านี้ที่ส่งต่อไปให้สังคมได้ หนูว่าหนูมองว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ละกัน เป็นจุดหนึ่งเล็กๆในสังคมอะค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าจะไปมองถึงกฎหมายหรืออย่างเงี้ย หนูว่ามันใหญ่มาก ครับ แบบแต่หนูขอเป็นกระบอกเสียง อืม ที่เล็ก แต่ว่าหนูมีกระบอกเสียงนั้น ใช่ค่ะ แล้วหนูไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่กระบอกเสียงเดียว มันหลายพอร์ชั่นมากๆ อย่างแบบแฟนคลับที่ดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแบบความสัมพันธ์เขาดีขึ้นจากการดูซีรีส์ของเรา หนูแบบอินมากเนาะเบสแบบ ใช่ หนู appreciate กับความรักของเขามากๆเลยค่ะ แบบหนูดีใจด้วยหนูยินดีด้วยอะไรเงี้ยบางอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นในซีรีส์เราจะมีการไปกินกุ้ง กินกุ้งเผาพี่ๆก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยวันนั้นพี่ก็ไปกินกุ้งเผาเหมือนกัน หนูก็แบบแต่ก่อนพี่ไม่เคยไปอะไรอย่างงี้กับแฟนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบดีใจด้วยค่ะที่แบบน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยี่ยมยอดนะเบกกี้นะครับ คือเราก็เป็นเสียงเล็กๆเนาะ แต่ว่าแบบคือเราก็ฟังพี่ๆมาเล่าให้ฟังตลอดเลยว่าแบบคู่เขาเจออะไรมาบ้าง ใช่ แล้วก็มารีเลทกับเราก็รู้สึกว่าอ้าวน่ารักงี้ค่ะ หนูว่าคนจะเปิดใจมากขึ้น open mind ใช่ มากขึ้นด้วย ครับ ด้วย ใช่ ซีรีส์ของเราค่ะ หนูมองว่ามันเป็นซีรีส์ทั่วไปที่แสดงออกความรักของเราสองคนของคนสองคนที่เขารู้สึกดีต่อกันรู้สึกรักต่อกัน แล้วเขาฝ่าฟันอุปสรรคกันแบบ ใช่ ค่อนข้างเยอะมาก ใช่ แล้วหนูเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูอ่ะก็อาจจะเจออุปสรรคอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันกับเราใช่ มัน society อะคือมันเปลี่ยน changing all the time ใช่ไหม ครับ แล้วหนูเชื่อในคำนี้มากเลยแบบ everyone deserves to be loved respected and everyone deserves equality คือแล้วตอนเนี้ยคือ society มันทำให้แบบ parents เป็น good support system family เป็น good support system schools becoming good support system มันแบบ
มันทำให้ทุกคน open minded ขึ้นจริงๆอะค่ะ เยี่ยมยอดทุกคนนะฮะเหมาะสมกับการที่จะมีความรักและได้รับการเคาร ใช่ พ everyone deserves to be loved และความเท่าเทียมกันนะครับปรบมือให้ฟรีและเบกกี้ครับผมอ่ะใครที่มีบัตรแฟนมีตในมือแล้ว 26 มีนาคมที่ทันเดอร์โดมนะครับ ขอชื่องานอีกหนึ่งทีได้ไหม ฟีนเบ็กแฟนมีด แฟนบูม แฟนบูม แฟนบู แฟ ม นมีดแฟนบูมไง หรอไม่ใช่ อ๋อ ฟีน โอเค เบคแฟน แฟนบูมก็ได้ ไม่ต้อง เอาเป็นว่า ไม่ต้องแฟนมีดละ เอาเป็นว่า แฟนบู งาม นเดียวกัน เอา เอาเป็นว่างานเดียวกันโอเค 26 มีนานะครับที่ทันเดอร์โดมนะครับใครมีบัตรแล้ว ที่ ยิน เดียวกัน ดีด้วยนะคะ เพราะว่าบัตรขายหมด หมดแล้ แล้ว ว เลิศเวอร์ ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ใครมารายการพี่ไม่เล่นเกมนี้ไม่ได้ในช่วงท้ายนะครับ และนี่คือ Swap Test เย้ สวัสดี Swap swap Test test อะไรอย่างนั้น มีคนทั้งหมดประมาณ 30,000 คน เป็นสักขีพยานในวันนี้เกมของคือเกมของเราง่ายมากกติกาคือเราจะให้เขาสลับคาแรคเตอร์กันฟรีนเป็นเบกกี้เบกกี้เป็นฟรีนและจะให้ตอบคำถามเหล่านี้ โดยการแสดงพฤติกรรมหรือเล่าเรื่องก็ได้โอเคไหมลองถือป้ายไว้ แอคเป็นคนบนป้ายชื่อเลยนะครับ ตั้งแต่เราถือป้ายชื่อนี้ เราก็ไม่ใช่ตัวเองต่อไปนะครับ โอเค พี่กำลังคุยกับเบกกี้นะครับ โอเคและนี่คือฟรีน นะครับ โอเคพร้อมนะพี่ให้เอาป้ายวางไว้ข้างๆได้ โอเคหนูเป็น โอเค พี่ฟรีนละ คำถามแรกล่ะครับคำพูดติดปากของคนคนนี้ครับ ที่เรามักจะได้ยินบ่อย โอ้กรู ๆ โอ้กรู ทำไมเขาจะพูดไอ้นี้ตอนไหน อยู่ดีๆก็จะโอ้กรู เอากรุ๊ป ส่งรูปไปให้กับโอ้กรู เอากรุ๊ป วันไหนแบบแซ่บๆหน่อยก็โอ้กรู ชอบอ่ะเช่นสมมติอันนี้เป็นเบกกี้หุยเบกกี้วันนี้สมมติฟรีวันนี้สวยมากเลย หนูเป็นพี่ฟรีน เป็นเบกกี้พี่เป็นไม่ดิเธอต้องโทษเอาใหม่ น้อง เนี่ย เป็น ลง น้องเป็นฟรีน นั่นเป็นฟรี เราต้องชมฟรีนเราต้องชมฟรีน เดี๋ยวพี่ชมฟรีนวันนี้สวยมากเลยอ่ะ จริงแก จริงแก รักเกินแก และเกินเจ๊ เจจูวิน เจเวลาติดปาก เจจูวิน ทำไมกับติดปากเยอะมากเลยอ่ะเจจะวินเพื่อ ดิ ขอที่มาของคำว่าโอกรู เดี๋ นี่หน่อย ยวฉันชอบมากเลย มีเยอะมากเลย หยุดดีหยุดดีหยุดดี เด็กจี มีคำไหนจะแก้ตัวว่านั่นไม่ใช่เราไหมครับ มีบ้างไม่มีจ้าถือว่าเบกกี้ได้เรียนรู้ภาษาไทยจำนวนมาก แล้วนอกจากจะไม่มีแล้วถ้าพูดอีกก็ถูกอีกครับพี่ เราคำพูดติดปากของเบกกี้ล่ะคะ เบกกี้อันนี้ทานข้าวยังคะวันนี้ข้าวมี2อย่างนี้ค่ะเลือกอันไหนคะ เอาไม่เผ็ดค่ะ โอเค เอาอันที่ไม่เผ็ดอันอะไรก็ได้ไม่เผ็ด หนูพร้อมยังคะหนูพร้อมจะไปหน้าเซตยังคะ เอาไปหน้าเซตเลยใช่ไหมคะค่ะ แล้วมาตอนไหน ก็จะมาตอนที่อธิบายอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่รู้เข้าใจไหมแต่ว่า ไปก่อนไปก่อน ไปก่อน ใช่ไป กับ ก่อน ปีบาร่าเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกับกับปีบาร่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะตาคล้ายๆกับมะพร้าวไงหนูนึกออกไหมว่ามันจะแบบชอบแช่น้ำด้วยเข้าใจไหมเนี่ย ฟรีนครับฟรีนกาปิบาร่ามันน่ารักมากเลยนะครับ ใช่แก เลิศเกินแกนี่มันกับปีบาร่าเป็นกีวี เลิศเกิน เลิศเกินแกทำไมเราไม่เล่นอย่างนี้ในรอบรายการวะคำถามต่อไปเพิ่มคำถามต่อไปก็ เวลาทำของหายหาของอะไรบางอย่างไม่เจอครับ จะรีแอคแบบไหนครับ เช่น เบกกี้โทรศัพท์พี่อยู่ไหนพี่ป้ายโทรศัพท์พี่อยู่ไหน อันนี้คอนเฟิร์มเลยนะ เจ้าตัวคือร้อนรนมากชอบ ทุกวันทุกเวลา ทุกวันละหนูขี้ลืมโทรศัพท์มากแล้วหนูไม่รู้ว่าหนูเอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนวะถ้าแบบ หนูอยากซื้อที่แบบโลเคชั่นติดให้แบบ ติดแฮชแท็กไปเลย ใช่แล้วแบบเอาไปวางปุ๊บแล้วแบบเอ้าอยู่ไหน พี่อยู่ไหน อยู่ไหนแล้วหาเองไม่เจอแล้วถามคนอื่นโทร
ศัพท์หนูอยู่ไหนอะ แบบเขาจะแอคยังไงเขาจะ แล้ เดิ วน เขาก็จะเดินไปเดินไปแล้วเขาจะถามคนนู้นคนนี้เห็นโทรศัพท์ไหมตึ๊ดตอนนี้หนูก็จะแบบ again ไอแก ซึ่งส่วนใหญ่มันจะมักจะไปอยู่ที่ไหนอะโทรศัพท์ของเรา หรือว่ากระจัดกระจายเลย โต๊ะอยู่กับพี่ อยู่ไปเรื่อยอะแบบหนูไม่รู้ว่าหนูแบบเอาโทรศัพท์ไปทำอะไรแล้วเอาไปวาง ไว้ ไว้ ก็จะหายมันก็จะหายไป วางไว้ทำไมอะไรเงี้ยแล้วแบบหาไม่เจออะพอจะใช้หาไม่เจอ ชอบว่าอยู่ไปเรื่อยอะ ไปเรื่อยถ้าสมมติหนูไม่ได้คิดว่าแบบอ้าวโทรศัพท์อยู่ไหนอะก็หายไปเลย ใช่ ก็ไม่เล่นก็ไม่จับโทรศัพท์ไม่ติดโทรศัพท์ขนาดนั้นแต่ว่า แต่ว่าถ้าหาก็หา ก็ ไม่ หาย เจอ ไป แต่ถ้าหายก็อยู่ไหนอะ ถ้าสมมติอยากถ่ายรูปอะไรเงี้ยหาไม่เจอ ถ้าสมมติ อยู่ไหนอะไม่ใช่อยู่ไหนอะอยู่ไหน ไม่ติดมือถือไง แต่อยู่ไหนไม่รู้ แต่ยืนไม่รู้อ่ะแล้วถ้าเบกกี้ทำขอ ถ้าง เมื่อกี้ของหายก็จะเป็นฟิลแบบไปไหนหาไม่เจอก ระซิบเป็นเสียงแบบเสียงลม อยู่ไหนคุยกับตัวเองไม่รู้คุยกับตัวเอง ไม่ถามคนอื่นไม่ถามคนอื่นจะแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเองให้ได้ เวลาหนูสังเกตอะแบบเช่นแบบAirPods หาไม่เจอหรืออะไรสักอย่างก็จะคุยกับตัวเองหาต้องคนกระเป๋าแบบแรงมากเอาไปไว้ไหนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างเงี้ย ดึงทุกอย่างออก ใช่ มา เราดึงทุกอย่างออกมาแล้วหาไม่เจอ แต่พี่ปิงก็ถามว่า เป็นอะไร เป็นอะไร ใช่เนี่ย ไม่บอกด้วย ไม่บอกไม่บอกแต่จะหาเองแบบเราก็เหมือนโมโหตัวเองอะ มันใช่ แบบหาไม่เจอ ๆหาไม่เจอ อยู่ไหน อยู่ไหนอะ เนี่ยเป็นอ เยี่ย ย่าม ง ย นี้ อด ใช่ ยังมีเวลาเล่นอีกนิดนึง ขอข้อนี้ดีกว่า โอเค เวลาส่องกระจกหรือเซลฟี่ คนนี้ทำอย่างไร ไม่คนนี้ทำไม่ได้ มือถือหาย ขอโทษด้วยพี่ไม่ได้ถามข้อนี้เลยแรงเกินแกเพื่อ ถ้าหามือถือเจอแล้วก็จะยก เก่งถามว่าถือเจอแล้วอ่ะ ก็จะ เจอแล้ว ก็จะหาไฟก่อนหาไฟก่อน ไป ไม่หน้ามืดเปลี่ยน ถ่ายสักนิด พี่ป๊อปถ่ายรูปให้หน่อย แล้วก็โพสไป ประมาณนั้น มีโอกรูไหมโอกรูไหม กรูมีวิเราเรือชัดมาก มาจากไหนอ่ะพี่คุณมากเลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่มันติดหูกันมาตลอดเลยเนาะ หนูไปติดมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่แบบอะไรที่มันยมอะไรเงี้ยของวันอ่ะหนูก็จะแบบโอ้ยโอ้กรูหายเลยหายละ หายละ แบ โอบ เคละ เหมือนเรียก energy อ่ะ ใช่ใช่ เอาไว้เรียก energy ฉันได้ลูกสาวใหม่2 คนแล้วตอนนี้อ่ะถ้าเป็นเบกกี้เซลฟี่ เบกกี้เซลฟี่ตลอดเวลา ลองดู เบกกี้จะแบบ อ่า เป็นพี่เบกหน่อย พี่เบกปากมุมปากนิดนึงอ่ะ อะไรเยี่ยงใช่แล้วน้องจะเป็นคนที่เซลฟี่แบบเยอะอ่ะเซลฟี่เยอะมากเยอะกว่าให้ถ่ายให้อีกอ่ะใช่ แต่ว่าลงไหมก็ ไม่ลง สมมติเบกกี้เซลฟี่อยู่ส่วนฟรีนกำลังหามือถืออยู่เริ่ม มือถืออยู่ไหนอะ ถ้าทำเบกกี้ เบกกี้มือถืออยู่ไหนอะเบกจี้มือถือพี่อยู่ไหนอะ เบกซี่ หนูไม่รู้ พี่พินเอาไปวางไว้ไหนล่ะ เบกจี้ อยู่ตรงนู้นหรือเปล่าเห็นเดินไปตรงนู้นน่ะ แคเหมือนมากเลย เหมือนปะคอนเฟิร์มมากว่าเหมือนจริง เมื่อกี้มันเป็นคนละข้อกันใช่ไหมพี่ขออีกนิดนึงได้ไหม ได้สิ หามือถือให้พี่ดูหน่อยพร้อมกันเลยครับ ไม่ต้องสลับบทกันแล้ว แต่แบบเนี้ยหามือถือกันหน่อย ลองดูมือถือหามือถือไม่เจอกันทั้งคู่เลย หาของอะไรสักอย่างไม่เจอ หาของไม่เจออะไรบางอย่างทำให้ดูหน่อย เบกเห็นโทรศัพท์ปะโทรศัพท์พี่อยู่ไหน ไม่เห็น พี่ฝ้ายโทรศัพท์หนูอยู่ไหน ยุคไหนย่า พี่ป๊อปเห็นโทรศัพท์หรือเปล่าหนูเอาไปวางไว้ไหนอะ ไม่ใช่ นี่กับตัวเอง ไม่ นะ มีโทรศัพท์ ชัดค่ะเยี่ยมปอมือเอาอ่ะ ดีอ่ะ หนูจะบอกเลยว่าเวลามือถือหายจริงๆมันก็เกิดแพนิคนะมันจะแบบถึงรู้ว่ามันแบบไม่รู้มันไปไหนเราแค่จะแบบมันอยู่ไหนอะแบบเราจะแบบยังเข้าไปคุยกับคุณแม่คุณพ่ออย่างเงี้ยมันแบบอยู่ไหนอะ อะไรอย่างนี้คือไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากหายเฉยว่าอยู่ไหน ใช่อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนปลอดภัยหรือเปล่า แฟนคลับทีมงานในทวิตเตอร์นะคะเธอหยุดดิ กำลังอย่างนี้
หยุดตลกดี แกหยุดหาของได้ไหมหัดเจอแล้ว หัดเจอละอ๋อ โอ นี่ เค เอง เอาอีกสักข้ออยากเล่นอีกสักข้อไหม ได้ จริงป่ะโอเคได้งั้นเอาท่าทางเวลาง่วง ซึมหรือเหนื่อย หรืององแงไปด้วยพ่วงไปเลยไหม เอารวมๆกันเลย ง่วงซึมเหนื่อยหรือ สมมุติอยู่ในกองสมมุติอยู่ในกอง โอเค ยายเด็กนี่คอพับเลย นั่นพับจริงพับเลย จริงเรามีหมอนรองคอไม่ใช้ท่านี้เลย ท่าเธอยากมากอะ ตอนเนาะไม่ anyway ทุกที่บนเครื่องบินบนอะไรก็มีหมอนรองคอนะ แต่มีไว้วาง มีไว้เอาวางไว้ตรงเนี้ยแต่แต่ความเป็นจริงคือ แล้วถ้าสมมติมีคนมาปลุกเบกกี้ มีคนมาปลุกก็จะแบบ เบกกี้ไปเข้าเซต อ๋อค่ะ ชาวราชานิดนึงชาวราชานิดนึง มันจะแบบ process แบบ น้องจะชอบเป็นคนที่แบบเหมือนย้ำคิดย้ำทำอ่ะ ใช่ จะต้องบอกอะไรแล้วจะถามซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าใช่หรือเปล่าถ้าเบกกี้เหยียบซ้ายหน่อยเหยียบซ้ายเหรอคะ ใช่ ใช่แต่ถ้าเป็นพี่ฟีนคือพี่ฟีนเหยียบซ้ายหน่อยพี่ฟีนจะเหยียบเลย อ่า ใช่แต่น้องจะต้องถามซ้ำในทุกๆครั้ง หนูก็จะคิดดีว่าซ้ายขวา ซ้ายขวาอยู่ไหน ขวา ซ้ายใครซ้ายฉันซ้ายเธอ ใช่มันคิดเยอะมากๆ แล้วซ้ายอยู่ไหนขวาอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจได้นี่เข้าใจได้ แล้วถ้าเป็นพี่ฟีนเวอร์ชั่นแบบ เหนื่อยซึมยม โอเค เข้าใจคำว่ายมใช่ไหม เข้าใจ เขาสอนแล้วใช่ไหม เขาสอนแล้ว เก่งอุ๊ย ก็คือ ก่อนจะแสดงท่าทางให้พี่ดูพี่อยากรู้ว่าคำศัพท์อะไรที่ฟรีนสอนแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้เปิดโลกทัศน์หนูมากเลยแบบโอ้ my god อย่างเงี้ย mind blow สุดๆเนี้ย เลิศเกิน ไม่ได้มาแค่ขับ ไม่ได้มาแค่ขับ แม่ แม่จะเพื่อแค่อะไร ตัวแม่จะแคร์เพื่อ แม่จะแค่เพื่อ ตัวแม่จะเพื่อแคร์ ชอบ แปล เป็นการแต่ง ก ประโยคใหม่ ๆแต่งแปลกโอเค โอเคอ่ะเป็นพี่ฟิล์มเวอร์ชันแบบซึมๆเหนื่อย โอเค ก็คือจะเดินมาหาโซฟายาวๆ โอเค หยิบคูแพ็คมาแบบเปิดไว้ตรงเนี้ยไง อ๋อคือฟีเวอร์ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ใส่หูฟัง ปิดเสียงข้างนอก ไม่ได้ยิน ก็คือได้ยินแค่เพลงของเขา ใช่ ตัดน้อยสัตว์น้อย ๆคุณนอนได้แฟชั่นมากเลย นอน ตัดภาพมาที่คนหนึงตัดภาพมาที่คนหนึงตัดภาพมาที่คนหนึง ยังเล็กนอนนี้ แล้วหนูก็เดินเข้า พี่ฟีน เป็นอะไรไม่ได้ยิน เป็นอะไร ไม่ตอบทำไมไม่ตอบ ไม่ได้ยิน เพราะว่าไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ใช่ก็คือจะไปพี่เขาจะไปนั่งไปฟังเพลงจะไป ฟังบอดแคสต์ฟังอะไรก็ ไป ได้ รีแลกซ์ตัวเองเนาะ เขาติดคูแพ็กไว้ทำไมรู้ปะ ปวดหัว ปวดหัว อยากมีอะไรเย็น ชอบมีอะไรเย็นๆปิดตรงนี้กับไทยทอยหนูรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเฟรชขึ้น ใช่ แล้วแบบไม่อยากคุยกับใครแล้ว เป็น introvert ในช่วงเวลา เป็นเลย ช่วงละหนึ่ง ใช่แบบไม่อยากคุยกับใคร ๆพี่ฟีนเอาอันนี้ไหม ใช่แต่คือจะต้องใช้คอนแทคมองว่าแบบ ต้องหัน กำลังพูดอยู่ จะ ต้องเห็นว่าปากตึ๊ด ใช่ ตึ๊ดอย่างเงี้ย แล้วจะเห็นว่าฮะอะไรละใช่จะออกมา แล้วพอเปิดหูออกมาก็อ่ะ ฮะอะไรนะอีกทีนึง เปิดหัวมาก็คือได้ยินเสียงรอดออกมาจากในหูและนี่คือฟรีกับเบกกี้ครับผมปิดท้ายกันอย่างสวยๆงามๆแล้วกันครับ สิ่งที่เราอยากจะขอบคุณชื่นชมขอโทษหรืออยากพูดถึงคนที่อยู่บนป้ายชื่อเนี่ยที่เราถืออยู่ตอนเนี้ยเป็นการปิดเจอร์นี่ของซีรีส์ Gap the Series กันก่อนที่เราจะได้เริ่มต้นเจอร์นี่ในการเป็นนักแสดงและแบบได้ทำงานในวงการบันเทิงต่อไป ซึ่งจริงๆพี่ทั้งสองคนและทีมงานทุกคนยินดีมากๆเลยวันนี้ที่ทั้งสองคนมาร่วมงานรู้สึกว่าแฟนๆรักแล้วก็ผลงานก็แบบเป็นที่น่าจดจำนะโอเคอ่ะใครเริ่มก่อนได้เลยอ่ะพี่ให้โอกาส เด็กแล้วกันอันนี้พี่ฟีน ใช่ครับ โอเก็ถ้าขอบคุณก็ขอบคุณทุกวันเลย ก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆขอบคุณที่โตมาด้วยกันขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน เจอเรื่องอะไรก็พร้อมสู้ด้วยกันแม้ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามก็คือโอเคจับมือกันสู้ ขอบคุณที่ทำให้หนูรู้ว่าแบบแม้ว่าวันไหนแบบไม่มีใครก็มีพี่ฟีนแบบหนูก็มีการบางทีลงอะไรเศร้าๆหรืออะไรเงี้ยเพลงอะไรเงี้ยพี่ฟีนทักมาเลยอยู่โอเคไหมคุยกันไหมพี่อยู่ข้างๆนะก็คือขอบคุณมากคือมันไม่ได้มีทุกคนที่ทำแบบนี้แล้วก็ถ้าขอโทษก็ขอโทษที่ถ้าแต่ก่อนแล้วกันแต่ก่อนถ้าเคยงอแงใส่ที่เคยเป็น
เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบไม่ฟังบ้างฟังบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ก็พยายามโตขึ้นให้เท่าพี่ฟินอาจจะยังไม่เท่าขนาดนั้น แต่ก็พยายามโตขึ้นให้เรื่อยๆอยู่พยายามเรียนรู้ค่ะเก่งมาก เธอคือคนดูเยอะมากจนแบบแบตฉันหมดไปแล้วโทรศัพท์ฉันเดทไปแล้วเลย แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนคะ อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน ฉันหาเจอน่ะน่ารักจังเลยอ่ะจะไม่มีใครไม่มีใครทำเหมือนที่ฟรีนทำให้เบกกี้ทักมาน่ารัก น้องก็เป็น ใช่ มันเหมือนเป็นคนหนึ่งในชีวิตนะตอนนี้ที่แบบอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็ทำอะไรด้วยกันในทุกๆวันอ่ะมันแบบขอบคุณที่น้องอยู่ข้างๆเหมือนกันในวันที่ดีแล้วก็ในวันที่ไม่ดีมีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ไปด้วยกัน แล้วก็ขอโทษถ้าบางทีเล่นอะไรตลกเราไม่เข้าใจนึกออกมาแต่ว่าก็อยากให้อยู่ตลกด้วยกันทุกวันใช่ค่ะก็อยู่ข้างๆเสมอแหละแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆด้วยกันเหมือนกันค่ะ เยี่ยมยอดครับปรบมือค่ะ พี่ขออีกนิดเดียวเลยแล้วกันพอมาอย่างนี้แล้วลองนึกดูครับอันนี้ให้ดูเหมือนป้ายชื่อนะถ้าสมมติว่าชีวิตเราตอนนี้ขาดคนบนป้ายชื่อไปครับเราคิดว่ามันจะมีความรู้สึกแบบไหนยังไงบ้างที่มันจะหายไปพร้อมกับคนชื่อบนคนบนป้ายชื่อนี้ด้วย หนูว่าหนูเคว้งแน่เลยหนู Queen is lost เคว้งแบบมันแบบมันคงเป็นมันคงทำให้ความสดใสของหนูหายไปช่วงหนึ่งเพราะว่าบางวันนะพี่หนูไม่ได้มีความสุขในทุกวันอยู่แล้ว บางวันแบบมันก็มีเรื่องอะไรในใจ มีเรื่องอะไรให้คิดบ้างอะไรเงี้ยแต่แบบน้องเป็นคนหนึ่งที่หนูสามารถแบบมีรอยยิ้มกับเขาได้อะบางทีก็ไม่จำเป็นจะต้องไปยิ้มกับเขาในทุกๆวันแหละแต่ว่าหนูรู้ว่ายังไงก็มีน้องอยู่แล้วทุกวันมันเติบโตด้วยกันจริงๆแบบอยู่ข้างๆกันในทุกๆช่วงเวลา จะหลับจะนอนจะกินจะอะไร ก็คือแบบอยู่ด้วยกันจนแบบไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะได้เจออะไรแบบนี้ในชีวิต แล้วก็ถ้าหายไปคงแบบมูแง่อยู่อะแบบ มุงแง่ เราอาจจะหาโทรศัพท์มือถือยากขึ้น ก็จริง ไม่แน่ ก็ ใจ ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้ปล่อยคำศัพท์ให้ใคร โอเค ไม่รู้จะไปพูดโอ้กับใครขอบคุณฟรีนครับ ขอบคุณครับ เบกกี้ล่ะครับ โหถ้ามีพี่ฟินก็แตกต่างมากๆเลยอะจะรู้สึกเหมือนกันอะเหมือน loss อะคือเคยพูดแล้วแหละว่าแบบโลกใบนี้มันไม่ได้ใจดีขนาดนั้นการที่จะหาคนคนหนึ่งอะที่หวังดีกับเราจริงๆที่ซินเซียกับเราจริงๆอะมันไม่ค่อยมีนะมันน้อยมากๆเลยเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆที่แบบ I'm there for you แบบ no matter what you go through เงี้ยแต่คือพี่ฟินเป็นแบบนั้นให้หนูก็เลยรู้สึกว่าเราคงแบบไม่รู้ว่าจะคุยกับใครเราสามารถไว้ใจใครได้หรือเปล่าเพราะว่าเหมือนเราก็เคยเจอแบบ maybe คนที่ไม่ได้ดีกับเราขนาดนั้นทั้งเพื่อนทั้งเพื่อนเงี้ยมันจะแบบแต่พอมีแบบพี่ฟินมันรู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเจอเรื่องอะไรก็คือมีพี่ฟินตรงนั้นก็จะแบบอยากให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเลยไม่อยากให้ไปไหนใช่ค่ะปรบมือครับ ขอบคุณครับ พี่ขอป้ายคืนนะคะเราจะจบรายการกันอย่างสวยๆงามๆทีมงานกำลังเมามอยกันอยู่นะครับขอโทษครับพี่ ทีมงานหาโทรศัพท์ ไม่ค่ะทีมงานกำลัง เอาโทรศัพท์นุ้ยไปซ่อม ไม่ทีมงานกำลังเปิดแอปสั่งกัปปิบาร่าจ้าจะมาเลี้ยงที่ออฟฟิศนะวันนี้ดีใจมากเลยปรบมือให้ฟรีกับเบกกี้นะคะคือตอนนี้มันอยู่ในช่วงของแบบความสำเร็จเนาะเพราะงั้นอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยใจดีกับตัวเองด้วยเก็บโมเมนต์ตรงนี้ไปแล้วก็ให้มันเป็นเชื้อไฟให้มันเป็นแรงในการทำงานต่อไปแล้วก็อยากให้ทั้งสองคนเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเราจะรอดูผลงานต่อๆไป ขอบคุณนะคะ ผมแล้วปรบมือด้วย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นอกจากแฟนมีแล้วมีอะไรอยากอัปเดตปะมีอะไรให้พี่ติดตามหรือติดตามได้ Instagram ต่างๆเนาะได้ค่ะก็ฝากติดตามพวกเราใน #finbeck นะคะแล้วก็ Idol Factory ค่ะแล้วก็IG Twitter TikTok ของฟินนะคะ SRCHAFRWEN ค่ะIG มัน TikTok เยอะมันเยอะเอาสัก2 อย่างป่ะโอเค IG นะคะ BEC 4 ตัว underscore A แล้วก็ underscore 3 ตัว
เก่งมาก Twitter นะคะ Angel Specky ค่ะ แล้วก็เหมือน TikTok จะเหมือนกันเลย ใช่แล้วก็แบบ ใช่ค่ะ โปรเจกต์ต่าง ใช่ ๆ ก็เดี๋ยว ติดตาม ทยอย ที่ อัปเดต Idol Factory แล้วก็เดี๋ยวฝากอันนี้ให้ The Fan ด้วยที่เป็น ได้เลยครับ interview so we did a written interview with the Standard Pop Yes. don't forget to go read that as well Yeah. thank you คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขามาหาเรารอบนึง มีบทสัมภาษณ์เรารอบนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยเป็นแบบ 2 ภาษานะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ติดตามได้ในเว็บไซต์ของ The Standard แล้วก็เพจทางทุกช่องทางของ The Standard Pop ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมซัพพอร์ตน้องๆทั้งสองคนกันไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ดีใจจังเลยวันนี้รู้สึกแบบมีความสุขที่ได้พูดคุยกันขอบคุณมากนะค ข รั อ บบ คุณค่ะ และนี่คือฟรีและเบกกี้ค่ะป๊อปไลฟ์ครับวันนี้ขอบคุณมาก มีทั้งหมดกี่คนบอกหน่อยพี่โทรศัพท์พี่เดทไปละ ถึงโอเค 30,000 กว่าคน สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ติดเทรนด์ Twitter ด้วยใช่ไหมน้องอุ้ม ถูกต้องเก่ง อันดับ 3 ขอบคุณด้วยนะครับ เก่งมาก good job เดี๋ยวติดตามไลฟ์นี้เดี๋ยวจะมีซับไตเติลนะ รอแป๊บหนึ่งเนาะโอเคครับ แล้วก็ป๊อปไลฟ์วันศุกร์นี้เป็นป๊อปไลฟ์สเปเชียลอีกแล้ว และเขาก็มาเจอเราอีกแล้ว หนึ่งในนี้เป็นเพื่อนหนูด้วยใช่ไหมน้องพันธุ์ปะ อ๋อน้อง ยาย พั พั น น ธุ์ ธุ์พบกับโฟอีฟได้ค่ะวันศุกร์นี้นะจ๊ะเขาเอาซิงเกิลใหม่มาฝากนะครับ หยดน้ำตา เขียวน้ำตา เฮ้ยลองได้แล้วเหรอ ร้องไห้เลย เธอรู้เปล่าใครเขียน เอ๊ะใครนะ ฉันเขียน เอาแล้วตายแล้ว ชอบอ่ะตกใจอ่ะชอบเฮ้ยเธอลองได้ฉันดีใจจังเลยอ่ะ Amazing เก่งมาก ขอบคุณค่ะบ้าเดี๋ยวร้องไห้นะอย่าเพิ่ง จบรายการไม่ลง จบรายการไม่ลงอันเนี้ยแกเลิศเกินอ่ะพวกเราเป็นคนเลิศๆแหละ เห็นไหมล่ะ อ่ะ1 ทุ่มนะพี่นะ1 ทุ่มวันศุกร์นะครับแล้วก็วันจันทร์หน้านะครับป๊อปไลฟ์1 ทุ่มเหมือนกันนะครับพบกับเพอร์เซสแล้วก็น้องทิกเกอร์จ้า เอ๊ อ่ะวันนี้สนุกมากเลยกับปีบาร่านะ กับพี่กาลา หนูอย่าเรียนรู้เร็วขนาดนั้นสิ หนูบอกแล้วหนูมี memory card เห็นไหมล่ะ เก่ เก่ ง งเก่งเก่ง ไม่ใช่เลยนะสมมติในไฟมีเต้นได้เลยใช่ไหม เออ กับปีบาร่าอ่ะเป็นว่าพวกเราทั้ง4 คนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับป๊อปไลฟ์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ทูนเดอะสตาร์ป๊อปนะครับวันนี้พวกเราทั้ง4 คนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย thank you for watching กับปีบาร่าปะ กับปิบาร่ากับปิบาร่า